เลียดินนะเลียดินนะสลิงหรือว่าอะไรใช่สลิงน่าจะใส่สลิงมากกว่าเลยอ่ะใหญ่แน่นอน100%โยยงันเลยเนี่ยเฮ้ยจริงแบบวนน้าแบบวนน้าเล่านะเนี่ยล้าปุ๊บตอนนี้เราชุดเนาะ4 คน5 คนผ่านได้ลองสปินดูเลยโอ้หลังอย่างเงี้ยสู้ตัวอะไรสู้เคยครับเคยปะสู้อะไรวะขาวเคยเนี่ยมันเคยหูช้างเฮ้ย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 ร้อยละตันของใครเฮ้ยโดนของต้นมาเอาเบ็ดว่าต้นอ่ะโอ้โหนี่หน่อยไม่เป็นไรปลดเปล่า